คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเพาะต้นพริกเอาไว้ปลูกกันนะครับเอาไว้ทานพริกเป็นของที่ใช้คู่ครัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นปลูกกันเอาไว้เถอะครับพริกหลายๆคนที่ดูวิธีการเพาะต้นกล้าพริกนะครับอาจจะศึกษาจากหลายวิธีส่วนใหญ่แล้วการเพาะในปริมาณมากๆเขาจะใช้ถาดหลุมแบบนี้นะครับในการเพาะข้อดีก็คือว่าได้ปริมาณที่มากประหยัดดินหรือว่าวัสดุในการปลูกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือถาดหลุมแบบนี้มีปริมาณดินที่น้อยมีธาตุอาหารที่น้อยดังนั้นในขณะที่ต้นมันยังมีขนาดเล็กเราก็จะต้องรีบแยกมันออกไปปลูกแล้วเพราะฉะนั้นต้นกล้าที่ขนาดเล็กก็มีโอกาสในการตายมากนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับเราปลูกในปริมาณที่ไม่มากผมจะเลือกใช้ถุงเพาะชำแบบนี้นะครับถุงเพาะชำแบบนี้ข้อเสียมันอาจจะเปลืองดินนะครับแล้วก็มีความหนักแต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่าดินที่มีปริมาณที่มากๆในถุงเนี่ยแหละครับต่อพริก 1-2 ต้นเนี่ยจะช่วยให้ต้นพริกสามารถเจริญเติบโตได้ดีเราจึงปล่อยให้ต้นพริกเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจึงแยกนำลงไปปลูกได้นั่นเองครับโอกาสในการตายก็น้อยลงนั่นเองครับหรือว่าใครจะปลูกในถุงชำแบบนี้ให้เป็นต้นติดดอกออกผลเลยก็ได้นั่นเองครับนี่แหละครับต้นพริกที่ผมเพาะเอาไว้ถึงแม้ว่ามันจะต้นโตแล้วผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบแยกมันออกไปปลูกเห็นไหมล่ะครับติดดอกแล้วแบบนี้นี่เองครับการเพาะต้นพริกในปริมาณที่ไม่มากเพาะเอาไว้กินภายในครัวเรือนผมจะเลือกใช้ถุงชำแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเพาะต้นพริกครับนี่แหละครับคุณผู้ชมเพาะต้นพริกเอาไว้กินที่บ้านนะครับหรือว่าถ้ามีมากก็ขายได้ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมดินปลูกกันครับผมจะใช้ดิน1ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วนครับหรือว่าถ้าจะมีแกลบหรือว่าขุยมะพร้าวผสมเข้าไปด้วยก็ได้ครับตักดินใส่ถุงเพาะชำนะครับไม่ต้องถึงกับเต็มนะครับเราจะเหลือจากปากถุงลงไปประมาณสัก1 นิ้วครับนี่แหละครับหลังจากนั้นก็นำเมล็ดพริกมาวางไว้ในปากถุงเพาะชำของเรานะครับผมจะวาง 2-4 เมล็ดต่อ1ถุงครับหลังจากนั้นก็นำดินส่วนที่เหลือมากลบปากถุงแล้วก็กดให้แน่นพอประมาณครับนี่แหละครับก็เป็นอันเรียบร้อยในการเตรียมถุงเพาะชำของเราครับหลังจากนั้นนำถุงเมล็ดพริกที่ได้เนี่ยไปวางไว้ในที่ร่มรำไรนะครับรดน้ำวันละ 1-2 ครั้งให้ชุ่มพอประมาณนะครับแต่ว่าไม่ต้องถึงกับแฉะหรือว่าชื้นมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าพริกก็อาจจะเน่าได้ครับพอผ่านไปประมาณสัก 1-2 สัปดาห์เราก็จะได้ต้นพริกแบบนี้แหละครับแล้วเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ1 เดือนต้นพริกก็จะสูงประมาณ1 ฟุตครับบางต้นก็จะเริ่มออกดอกติดผลแล้วแบบนี้แหละครับสามารถนำลงไปปลูกได้หรือว่าใครจะลงไปปลูกก่อนหน้านี้ก็ได้ครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนะครับพริกชอบความชื้นแต่ไม่ชอบความแฉะนะครับอย่างพื้นดินบริเวณที่ผมปลูกนี้เนื่องจากว่ามันมีความแห้งแข็งนะครับน้ำไม่ท่วมขังผมก็เลยใช้วิธีขุดหลุมแล้วก็นำปุ๋ยคอกรองก้นหลุมนะครับเพื่อปรับดินแต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนนะครับมีความชื้นมากเราก็จะต้องยกร่องให้มันนะครับเพื่อไม่ให้น้ำขังนั่นเองครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ฝนตกหรือว่าถ้ามีน้ำขังพริกก็จะเกิดรากเน่าได้ครับวิธีการปลูกผมก็จะบีบบริเวณรอบถุงนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ดินมีความแน่นขึ้นจากนั้นก็คว่ำถุงลงแล้วก็ดึงถุงออกครับผมจะไม่ใช้วิธีฉีกถุงนะครับเนื่องจากว่าถุงเพาะชำที่ผมใช้ยังสามารถนำไปเพาะชำต้นกล้าอื่นๆต่ออีกได้ครับนี่แหละครับวิธีดึงถุงออกครับถุงสามารถนำไปใช้ได้ต่อครับอย่างที่เห็นนะครับเราเพาะชำต้นพริกให้มีขนาดโตพอประมาณทำให้ต้นพริกไม่เฉาในเวลาที่เราปลูกครับแต่ในทางกลับกันถ้าเราเพาะต้นพริกในถาดหลุมขนาดเล็กหรือว่าต้นกล้ามีขนาดเล็กจนเกินไปพริกส่วนใหญ่ที่ปลูกมักจะมีความเฉาครับจะต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวนานกว่านั่นเองครับพอนำพริกจากถุงชำลงปลูกวางเรียบร้อยแล้วผมก็กลบดินครับจะสังเกตนะครับว่าผมกลบหรือว่าฝังต้นพริกไม่ลึกมาก
ก็เนื่องมาจากว่าไม่อยากให้รากของพริกเน่านั่นเองครับรดน้ำเช้าเย็นหรือว่าถ้าช่วงไหนฝนตกก็วันละ1 ครั้งก็พอครับผ่านไปประมาณ1 เดือนเราก็จะได้ต้นพริกที่ติดดอกออกผลแบบนี้ละครับพริกที่ผมปลูกมีทั้งพริกหนุ่มแล้วก็พริกขี้หนูนะครับนี่แหละครับบ้านเราใช้พริกอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นครับอย่างที่รู้กันดีทางภาคเหนือชอบกินน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมล่ะครับนอกจากพริกขี้หนูแบบนี้แล้วผมก็ต้องปลูกพริกหนุ่มเม็ดโตๆอย่างที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นด้วยเอาไว้ทำน้ำพริกหนุ่มกินนั่นเองครับอย่างที่บอกครับปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูกแบบนี้เราก็ประหยัดไปได้มากเลยนะครับและอย่างที่บอกว่าพริกเป็นของคู่ครัวเรือนเราต้องใช้แทบทุกวันเลยนะครับปลูกกันเอาไว้เถอะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับวิธีปลูกพริกที่บ้านไร่สายทองนะครับพริกที่เราปลูกเอาไว้ทานเองนอกจากจะประหยัดแล้วยังปลอดภัยจากสารเคมีด้วยครับสามารถนำมากินได้ถ้าหากมีเยอะก็นำไปขายได้ครับพริกก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเลยนะครับเห็นไหมล่ะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปครับฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับกับบ้านไร่สายทองครับ